อยู่ที่หน้ามหาวิหารกลางเมืองทรอนไฮม์ณประเทศนอร์เวย์สถานที่แห่งนี้สร้างขึ้นในศตวรรษที่ 11 เป็นอาสนวิหารยุคกลางที่อยู่เหนือสุดในโลกและอยู่เหนือหลุมฝังศพของนักบุญโอลาฟผู้เป็นนักบุญอุปถัมภ์ของนอร์เวย์ในความสวยงามของมหาวิหารกลางเมืองทรอนไฮม์เป็นจุดเริ่มต้นของผมในวันนี้ถือว่าวันนี้หนาวสุดตั้งแต่มาเพราะว่าเราใกล้จะเข้านอร์เวย์แล้วคือเครื่องมันร้อนนะตอนเนี้ยถ้ามืออังมันก็อุ่นหลังจากเหนื่อยมานานหลังจากแบบเถื่อนมากๆกว่าจะมาถึงตรงนี้ได้แน่มากนายแน่มากนายแน่มากจากบ้านเราเลยนะเนี่ยมัน Amazing มากเลยอะขับรถมาเนี่ยวันนี้เราจะได้ไปดูถนนที่สวยที่สุดของนอร์เวย์แล้ววันนี้ขี่มาไกลนิดนึง500 กิโลได้ประเทศนอร์เวย์มีหลายจุดที่เป็นเกาะแก่งให้เราได้เดินทางไปสัมผัสดูจากเส้นทางในแผนที่มีน้ำตัดผ่านหลายเส้นทางที่เราจะต้องนั่งเรือข้ามไปแต่ก็มีเส้นทางหนึ่งที่ผมพลาดไม่ได้ในการมายังนอร์เวย์ครั้งนี้นั่นคือถนนที่สวยงามที่สุดในโลกอย่าง Atlantic Ocean Road ผมขี่รถออกนอกเส้นทางมาอย่างจงใจเพื่อมายังถนนเส้นนี้ก่อนที่จะได้เห็นเรือมาเทียบที่ชานชาลาพอดีตอนนี้เราก็รอเรือมาจอดนะเรือจอดแล้วรถก็วิ่งออกมากันรอรถออกมาจากเรือให้หมดก่อนนะเพราะว่าน่าใช้เวลาอยู่ซึ่งเราจะไปดูถนนที่เรียกว่าสวยเป็นอันดับต้นๆของโลกเขาใช้ชื่อว่า Atlantic Ocean Road ก็น่าจะสวยงามมากๆอยากเห็นสักครั้งกับตาเรือจอดและผมขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นไปบนเรือบรรยากาศไม่ได้ต่างไปจากการขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นเรือในประเทศไทยรถของเราไม่ได้กินพื้นที่มากมายนักบนเรือและแน่นอนว่าเรามักจะได้พบกับไบเกอร์หรือผู้คนที่เข้ามาพูดคุยด้วยบนเรือพอขึ้นมาบนเรือเรียบร้อยยังไม่ได้จ่ายตังค์รอเขาคงมาถามนะว่าจ่ายตังค์ยังครับรอเรือออกก่อนเดาว่าOkay. Okay, thank you. You get a lot of attention when you... For free? Huh? For free? Could be free? Yeah, he can translate my translate. Yeah. That's good. Good. Have you drawn far today? Today? Yeah, today. Where did you start today? I forgot the name city. Yeah. Just a moment. Trondheim. Oh, Trondheim. Trondheim. Yeah. Trondheim. Yeah. Is this a bike from Thailand? Yeah, bike from Thailand. I'm from Singapore. Oh, you're from Yeah, Singapore. so very close. Are you traveling around Europe on this bike? Yeah, I start from Thailand and go up to Laos to China to Right. Russia. Wow. And Russia down to Georgia to Turkey and Europe. Impressive. That's impressive. You're not doing the same thing. No, I've driven 1 hour. Wow. I What's have it? What's the journey been like? Safe? Yeah, safe. I'm everything fine. Okay. Yeah. It's the same bike. Yeah. So throughout the whole time, did it break down? Oil cooler have a problem a little bit. I change rubber. I change Oh wow. something. Little bit. Amazing. That's amazing. It's incredible. This is my wife. I was like, hold on, I recognize the Thai writing on the bike. You know Thai language? Yeah, because I'm from Singapore, so I see it. Yeah. And I was just in Bangkok a few months ago. Oh. That's amazing. So he went all the way from Laos, all the way to China, to Russia, to Georgia. Yeah. That's quite the journey. How long has it been? Around 4 months. 4 months. Yes. That's incredible. And so what next from here? I go to Atlantic Ocean Road and Oh, that's where we're going to. That's the James Bond road. yeah, you too. When you drive the biggest bridge, I have driven there many times, you feel like flying. Oh I yeah. love it. Oh wow. And then the weather is... The weather is great. perfect. You'll love riding the bike. Yeah.
I think I finished in Amsterdam. Okay. Yeah, and I ship my bike back to my home. Back to And I fly back. Amazing. I'm not right. Yeah. Wow. And you must have seen some beautiful scenery. Yeah, I'm a YouTuber from Thailand. All right. Yeah. Oh wow. And So is your journey on YouTube? yeah, Yeah, can you just share your handle? Maybe I'll watch it on this Yes. journey. Oh, can I make it that one? Okay, this is just notes, and maybe you can type it. I love Yeah, you stories don't like have this. YouTube. จะเราข้ามเรือไปน่าใช้เวลาไม่เกิน 20 นาที เหมือนกำลังใกล้จะถึงฝั่งแล้ว ก็มีผู้คนเข้ามาทักทายมากมาย เรากำลังศึกษาถนนเส้น Atlantic Ocean Road อยู่นะ น่าจะเป็นเส้นนี้แหละ เขาบอกว่าขี่ไปเหมือนอยู่บนแบบลอยอยู่บนฟ้าเลยอะไรอย่างเงี้ยน่าสนใจ I'm Asian and I'm so cool Yeah. not like you Vikings. maybe ผมได้คุยกับไบเกอร์สาวนอร์เวย์ที่อยู่ข้างหน้าผม เธอบอกว่าแถวนี้ลมแรงมากจนเธอไม่อยากขี่นำออกไปเป็นคันแรก เราจึงโบกมือลากันก่อนที่ผมจะวิ่งลงไปยังอุโมงค์ใต้ทะเล นี่เป็นเส้นทางที่น่าทึ่งที่นอร์เวย์สร้างขึ้นมา ผมเคยแต่ขี่รถข้ามสะพานเหนือทะเล แต่นี่เราขี่รถลอดอุโมงค์ที่อยู่ใต้ทะเล ผมรู้เรื่องนี้ก็เพราะผู้คนที่พูดคุยกันบนเรือ ไม่งั้นคงไม่ทันสังเกตว่าเราอยู่ใต้ทะเลที่เราเพิ่งผ่านอุโมงค์ที่ลอดใต้ทะเลมานะ ยาวๆเลยแบบว่า เป็นเส้นทางที่เป็นอุโมงค์แล้วก็ผ่านใต้น้ำอ่ะลงมาแล้วก็ค่อยขึ้นมาบนฝั่งอีกทีหนึ่งยอดมากระดับถนนในบริเวณรอบๆนี้เป็นเกาะแก่งทำให้ลมบนถนนค่อนข้างแรง แต่ผมก็เริ่มจะชินกับลมแรงๆแบบนี้มาได้สักพักแล้วไหนจะฝนที่ตกสลับกันมาอีกและแน่นอนว่าผมพ้นจากความหนาวสุดๆของนอร์เวย์ไปแล้วเพราะเรากำลังค่อยๆเริ่มลงใต้ของประเทศนอร์เวย์ไปเรื่อยๆเพื่อมุ่งหน้าเข้าสู่เมืองคริสเตียนซุนเมืองท่าเรือที่ผู้คนนิยมมาท่องเที่ยวกันหลายคนที่มาที่นี่ก็อาจจะไปนั่งเรือเพื่อไปเที่ยวที่เกาะโดยรอบแต่สำหรับผมนั้นมาหยุดอยู่ที่ร้านอาหารไทยแวะร้านอาหารไทยซะหน่อยเดี๋ยวเมื่อกี้เห็นพี่เขาทำอยู่คนเดียวนะน่าจะเป็นร้านแบบคนเดียวจะคุยง่ายเพราะว่าถ้าเป็นร้านแบบเปิดหลายคนเขาจะแบบมีระบบไงจะแบบไม่สะดวกคุยอะไรเงี้ยพี่เขาเมื่อกี้ถามเขามาจากสระแก้วก็กำลังเข้าไปทำต้มยำกุ้งให้เรากินอยู่พักกินอาหารไทยตั้งตัวนิดนึงว่าตรงนี้มันเป็นเกาะแก่งไงเราจะไปถนนตรงไหนต่อ เดี๋ยวทำบทตลกนั่นเนี่ย ต้มยำกุ้ง ติดตลกเลยพี่คนสระแก้วใช่ไหมฮะ จ้ะ ชื่ออะไรอะพี่ ชื่อทุเรียนค่ะ ชื่อทุเรียน ชื่อเล่นทุเรียนชื่อจริงทุเรียน โอ้สุดยอดผมเกิดมาเพิ่งเคยเห็นคนชื่อทุ แล้ว เรีย ก็ น ชอบกินทุเรียนด้วย ชอบกินทุเรียนด้วยโอ้พี่มาเปิดร้านที่นี่นานยังครับ อยู่นี่เหรอ ใช่ เนี่ยปีที่ โอ้ย16คนทำคนเดียวเลย 16ก็แต่ก่อนก็มีลูกน้อง ครับ แต่ทีนี้มันเศรษฐกิจมันแย่เนาะ อ๋อ แย่ลงทุกวัน ครับ แต่ตอนนี้ก็ทำคนเดียว มันทำคนเดียวเลยลูกค้าก็มีอยู่ข้างใน ก็มีลูกค้าขาประจำก็เยอะ อ๋อ ก็อยู่ได้ก็เพราะลูกค้าขาประจำ ครับที่นี่เขาชื่อเมืองอะไรอะพี่ คริสเตียนซุน คริสเซนสุ คริสเตียนซุนเดี๋ยวคุณก็ต้องลงไปคริสเตียนซัน อ๋อผมลง ซุ ไป นอยู่บน ซุนอยู่ ซัน บน อยู่ล่าง คือผมอะกำลังจะไปแอตแลนติกโอเชียนโรดนะฮะที่มันสวยๆตรงนั้นนะ ก็ออกทุเนลขับไปวงเวียน ลง แล้วก็ลงทุเนล สโน ล ว์ งอุโมงค์ อุโมงค์ภาษาไทย อุโมงค์ใต้ทะเล อืม ตรงนี้มันคือทะเลแล้วเนาะ จ้ะ น้ำที่เข้ามา เพราะว่าที่นี่มันมี3เกาะเนี่ย อ๋อ เกาะหนึ่งไหม ครับ เกาะ2แล้วก็เกาะนู้นเกาะ3 ครับ ตรงนี้ไม่ได้ใช่เกาะแต่มีสะพานข้ามแต่ไม่ใช่เกาะอันนี้ไอ้นี่รวมกัน ครับ แล้วนู่นเกาะนึงนู่นเกาะนึง นี่ ที่นี่มี4เกาะ พี่อยู่นอร์เวย์นานจนพี่ให้ซ่อมกับมีดผมแล้วนะ อ่ะช้อนไง ช้อนอยู่นี่ มีดไม่ต้องใช้ แต่คนสวีเดนเขาไม่ใช่คนนอร์เวย์เขาจะเอามีดด้วยใช่ไหมเขาชิน ก็ เขา มันก็เสิร์ฟแบบนี้ตลอด เสิร์ฟแบบนี้ แต่ ตลอด ถ้าเราเห็นคนเอเชียมาเราก็จะให้ช้อน นี่เรามากิน เอา ข้า ให้ ว น้องสติกเกอร์ อ๋อขอบคุณครับ สามีพี่ อ๋อสามีพี่ ขอบคุณครับ แต่เขาเป็นคนฮังการี
ฮังการีอ๋อสามีพี่ขายของอยู่นี่นะอ๋อก็ใกล้ๆกันนะโอเคขอบคุณครับ thank you สติ๊กเกอร์เต็มเลยโอ้ ขอรูปหนึ่งเดี๋ยวจะไปโชว์เพื่อน โอเคครับ พี่ว่าพี่เคยเห็นน้องอยู่นะ ผมยืนแล้วกัน ไม่ต้องยืน เอานั่ง ฉันยิ่งเตี้ยอยู่ โอเค ฉันเตี้ยฉันไม่อยาก เดี๋ยวฉันอยู่แค่เนี้ยแค่หน้าอกเนี่ย ครับโอเคขอบคุณครับ เวลาไปไหนก็ไปติดให้เขา อ๋อไปติดให้หน่อยขี่ไปเที่ยวไป ให้ห ติด น่อยติดไปที่ไหนกัน กำลังจะลองชิมเลย เป็นอะไรอ่ะลองกินต้มยำพี่เขาป่ะแบบอย่างเงี้ยอร่อยได้อาหารร้อนๆอย่างเงี้ยฝนกำลังตกอากาศเน่าๆอย่างนี้เบื่อมากได้กินอาหารไทยแล้วใจชื้นไปแล้วพี่เขาให้ปอเปี๊ยะทอดไปด้วยขอบคุณนะครับพี่ ค่ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับบ๊ายบายครับครับดูดิปอเปี๊ยะทอดเอาไปกินตอนหิวใจดีนะคนไทยนะเอ้ยน่ารักจริงๆและแล้วก็ได้เวลาเดินทางไปถึงยังสถานที่ที่เราตั้งใจไว้สำหรับไบเกอร์ที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาจนถึงนอร์เวย์แล้วก็คงไม่อยากพลาดเส้นทางนี้มันเป็นเส้นทางที่ไบเกอร์สาวชาวนอร์เวย์บอกกับผมบนเรือว่ามอเตอร์ไซค์ของเราเหมือนกับบินได้ผ่านเกาะเล็กๆไปทีละเกาะตอนนี้เรามาอยู่ที่ทางขึ้นแอตแลนติกโอเชียนโรดนะอยู่ด้านหลังถนนยาวไกลสวยงามที่สุดในโลกเส้นหนึ่งเดี๋ยวเราจะขี่ไปแล้วเห็นแล้วตื่นเต้นไปกันดีกว่า I can see, I can feel you from a million miles away. Like the earth moves with every step you take. I don't know you, but I want to. All I do is think of ways to get closer, to make you feel the same. It's like you're out to get me, without you even knowing you will fake me. A chain reaction, and it's forcing me to fall hard, so hard in love. It's the ripple effect. ตรงนี้เนวิเกเตอร์พาเรามาแล้วก็ให้เราขึ้นเรือข้ามฟากอีกรอบเรือมาแล้วนี่เวลาเหมือนกับผ่านไปเร็วมาก Atlantic Ocean Road เป็นเส้นทางที่สวยที่สุดตั้งแต่ผมเคยขี่ผ่านมา กับสะพานที่ทอดยาวไกล โดยมีเกาะแก่งเล็กๆ เหมือนเป็นคานที่ค้ำสะพานไว้ คงต้องใช้คำว่าเป็นสถาปัตยกรรมที่มนุษย์กับธรรมชาติสร้างร่วมกันอย่างลงตัว ขี่รถมาก็มีเรือให้ขึ้นอยู่เรื่อยเลยนะ แต่ว่าคือตรงเนี้ยมันเป็นเกาะแก่งมันก็จะแบบให้เราข้ามไปอีกฟากหนึ่งด้วยการใช้เรือนี่แหละ แต่เราก็ไม่รู้นะ เราก็แค่กด Navigator ว่าจะวิ่งไปทางเนี้ย แต่พอวิ่งมาก็เจอเรือข้ามฟาก อันนี้คือเรามาถึงปุ๊บเรือเขาจอดอยู่แล้วเราลดลงไปหมดพอดีเราก็ขึ้นมา แต่เขายังไม่มาเก็บตังค์นะ ซึ่งเรื่องแปลกคือลำที่แล้วเขาพยายามจะสแกนป้ายทะเบียนเราแต่ป้ายทะเบียนเรามันเป็นภาษาไทยเขาสแกนไม่ได้จนเขาแบบงั้นฟรีแล้วกัน ก็มีความง่ายๆอย่างนี้เหมือนกันน่ารักดี รอบนี้เสียตังค์ ไม่แพงหรอก น่าจะแบบ100-200อะไรใน
เส้นทางที่มุ่งหน้าไปยังเมืองข้างหน้าทิวทัศน์อลังการอย่างน้ำตกริมทางก็สะกดผมไว้อย่างอยู่หมัดบางครั้งความสวยงามในระหว่างทางก็สวยงามเกินกว่าที่เราจะบรรยายออกมาอย่างไม่ตั้งใจวันนี้ผมเดินทางออกมาในช่วงเวลาสายๆของวันและเวลาก็เริ่มจะใกล้1 ทุ่มแล้วผมจึงคิดว่าน่าจะหาเมืองข้างหน้าในการพักผ่อนในค่ำคืนนี้500 กิโลเมตรจากเมืองทรอนไฮม์ผมได้พบกับที่พักริมทางที่ไม่ได้สนว่าเมืองนี้จะเป็นเมืองอะไรโอ้โหได้ห้องในสุดอีกแล้วพวกคุณเป็นโรคอะไรกันครับ500 กว่าโลมันจริงๆ2 ทุ่มแล้วไม่ไหวหิวข้าวมากโชคดีนะพี่ทุเรียนแกให้ปกเปี๊ยะทอดมาแกก็ใจดีนะให้มาไม่ได้คิดเงินเป็นคนไทยด้วยกันแล้วก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้เราเนี่ยมีประโยชน์มากเลยเย็นหมดแล้วนะแต่คือแบบตอนนี้ก็ไม่มีอะไรดีเท่านี้แล้วรสชาติคนไทยวันนี้ลุยมากมันมากมีความสุขมากชอบมากๆเลยแล้วก็เวลามาถึงห้องไม่อยากออกไปไหนแล้วอยากมีอย่างเงี้ยกินอยู่ในห้องฝีมือคนไทยมันไม่ใช่เรื่องอร่อยนะมันเป็นเรื่องของน้ำใจกินแล้วมันรู้สึกดีหายเหนื่อยรุ่งเช้าในวันที่พระอาทิตย์ไม่เคยตกและความมืดที่ไม่เคยมีให้เห็นอีกมาได้สักพักแล้วเรามากันจนถึงเกือบใต้สุดของแผนที่ออสโลแล้วนะจากเหนือที่สุดนอร์ทเคปตอนนี้เรากำลังจะไปออสโลซึ่งระยะทางอีกแค่300 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นหลังจากอัดเดือดมานานสบายอากาศดีแต่ฝนตกปล่อยๆถ้าไม่รีบไปก็เดี๋ยวก็มาอีกน่าต้อง move ออกจากที่นี่ก่อนผมมักจะมีเพื่อนที่อายุมากกว่าตัวเองเป็นส่วนใหญ่พอเริ่มโตเป็นผู้ใหญ่แล้วเพื่อนรุ่นเดียวกันก็เริ่มห่างกันออกไปผมจึงมักจะซึมซับหลายสิ่งจากคนที่อายุมากกว่าและสิ่งที่น่าจะเป็นเรื่องหลักของหลายคนก็น่าจะเป็นเรื่องความเสียดายที่ไม่ได้ทำแบบนั้นก่อนเสียดายที่สร้างภาระให้ตัวเองก่อนไม่ว่าจะในกรณีใดทั้งหมดเหมือนเป็นวิจัยแห่งความเสียดายให้กับชีวิตของผมนั่นจึงบีบให้บุคลิกของผมออกมาใช้ชีวิตในแบบที่ไม่มีความแน่นอนทำทุกสิ่งที่ต้องการถึงแม้มันจะเสี่ยงหรือไร้ความแน่นอนในอนาคตเวลาแห่งความเยาว์เป็นสิ่งมีค่ามากกว่าความชราที่เต็มไปด้วยทรัพย์สินและเมื่อ2 เส้นทางมาบรรจบกันก็ไม่มีเส้นทางไหนที่เรียกว่ามั่นคงได้เพราะเราก็ไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะมีชีวิตอยู่ไปตลอดกาลอยู่แล้วเราลองมาที่อู่แถวออสโลนะไม่รู้ว่าที่นี่เขาจะมีบริการซ่อมบำรุงรถหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูกันก็เห็นเขามีรถนี่ที่นี่น่าจะเป็นการาจเดี๋ยวลองไปถามดูเหมือนจะเป็นของรถยนต์ได้ช่างแล้วเดี๋ยววันนี้เขาจะไปเปลี่ยนให้เราWhat's your name? Thomas Masih. Thomas? Yeah. Oh, okay, Thomas. From India. I'm from India. You from India? Yeah. Oh, I'm Ben from Thailand. ให้เขาขับไปที่การาจ
ก็ความจริงแล้วต้องบำรุงรักษานิดนึงนะคือน้ำมันเครื่องถึงจะอยู่ได้ยาวแต่ว่าเปลี่ยนก็ทำให้รถดีกว่ารักษารถรักษาเอนจินของเครื่องเราหน่อยแล้วก็อยากให้เขาเซ็ตโซ่ใหม่ด้วยเพราะว่าวิ่งมาน่าจะได้ 7,000 กว่าโลแล้วก็เซ็ตใหม่ตั้งให้ชัวร์หน่อยมาถึงออสโลทั้งทีแวะการาจก่อนดีที่เขามีเวลาทำให้เราเลยนะเนี่ยเขาตื่นเต้นที่แบบว่าวัดไซจากไทยนะอะไรเงี้ยคือเรามีฟิลเตอร์มาด้วยแต่ว่าเราไม่มีน้ำมันเครื่องเราใช้น้ำมันเครื่องของเขาแล้วก็เราก็เอาฟิลเตอร์เราเตรียมฟิลเตอร์มายังไงผมก็ยังคงทำใจไม่ได้กับการไม่ยอมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องสุดท้ายเมื่อขี่มาประมาณ 7,000 กิโลเมตรแล้วได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องหน่อยก็ยังรู้สึกดีตามประสาคนไทยและการใช้รถอย่างรักษาที่สุดนั่นก็เป็นเรื่องดีที่ควรจะทำวันนี้ผมเลยหมดเวลาไปกับการซ่อมบำรุงรถซะมากกว่าก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยไปหาอะไรกินได้สบายใจและคำว่าการออกไปหาอะไรกินของผมก็คงไม่พ้นอาหารไทยผมหาเหตุผลให้ตัวเองไม่ได้ที่จะกินอาหารของชาวยุโรปเพราะต้องบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ผมเบื่อมากแล้วจริงๆเราจอดรถไว้ฝั่งนู้นนะมันมีป้ายห้ามจอดอยู่ปึ๊บคือถามเจ้าของร้านคนในร้านก็ไม่รู้ว่าจอดที่ไหนเราจะกินอาหารไทยร้านอยู่ริมถนนแต่ว่ามันจอดได้แต่เขาบอกว่าจอดได้แป๊บเดียวถ้าตำรวจมาก็โดนจับคือใช้ชีวิตในเมืองหลวงมันแบบว่ายากวุ่นวายมากเลยเข้าออสโลมาไม่มีความสุขเลยคือแบบแล้วจะหาที่จอดรถเป็นหลักเป็นแหล่งก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนก็จอดไปอย่างนั้นถ้าตำรวจมาก็เดี๋ยววิ่งไปบอกว่าผมกินอยู่นี่ครับอย่าจับรถผมเลยอะไรประมาณนี้หรอวุ่นมากอ่ะถึงไม่ค่อยชอบมาเมืองใหญ่ๆบางทีเราตั้งความหวังไว้กับเมืองแบบเมืองหลวงอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาถึงจริงๆมันจะแบบไอ้นั่นก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้อะไรเงี้ยมันจะแบบไม่รู้จะทำยังไงจะทำให้ถูกก็ไม่รู้ทำยังไงด้วยถามคนในร้านถามคนแถวนี้ก็บอกว่าเขาก็ไม่รู้ว่าจอดตรงไหนคือจะทำให้ถูกก็ทำไม่ได้พระเจ้าช่วยแต่สั่งอาหารไปแล้วล่ะแล้วก็นั่งดูรถตัวเองไม่รู้จะโดนจับเปล่าโดนปรับชีวิตฉันก็ต้องรีบกินมากเส้นใหญ่ผัดขี้เมาอร่อยนะแต่เวลากินแล้วรีบโคตรเครียดเลยไม่ชอบนี่ชีวิตเมืองหลวงผมอยู่ที่ออสโลเมืองหลวงของประเทศนอร์เวย์ที่นี่เจริญและสวยงามตามภาษาของเมืองหลวงแต่นิสัยของผมมักจะไม่ค่อยถูกกับเมืองหลวงสักเท่าไหร่ความจริงแล้วไม่ต้องพูดถึงที่ไหนไกลแค่เวลาขับรถในกรุงเทพมหานครบ้านเราอยากจะจอดรถเพื่อกินอาหารริมทางสักที่ก็ยังไม่รู้ว่าจะไปจอดที่ไหนและจะกินมันได้ยังไงนั่นจึงทำให้ผมเป็นคนที่ไม่ถนัดอยู่ในเมืองหลวงเหมือนกับคนอื่นเขาจะเรียกง่ายๆว่าบ้านนอกเข้ากรุงก็ไม่แปลกออสโลเป็นที่ที่งงมากงงถนนงงแลนด์มาร์คไปถึงก็ไม่มีที่จอดอยู่ดีชีวิตใช้ยากนะในเมืองหลวงผมขี่รถไปรอบๆป้อมปราการอาร์เคชูสเพื่อที่จะหามุมถ่ายรูปกับรถมอเตอร์ไซค์สวยๆสักมุมหนึ่งแต่สุดท้ายก็หามุมดีๆไม่ได้สักทีที่จอดรถหายากก็จอดมันตรงฟุตบาทเลยแล้วกัน เราอยู่ที่ป้อมปราการอาร์เคชูสนะคือหาทางเข้าไม่ได้อยู่รอบนอกก็เห็นป้อมเหมือนกันออสโลนี่มันยังไงนะเมื่อกี้ลงเข้าไปในอุโมงค์ก็มีแยกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปทางนู้นทางนี้ไปโผล่อีกทีที่ไหนก็ไม่รู้อุโมงค์ลึกลับมากโอ้โหนึกว่าโดเรมอนสุดยอดปราสาทแห่งนี้เป็นต้นแบบของปราสาทของเอลซ่าและแอนนาในการ์ตูนเรื่อง Frozen ของดิสนีย์ทำให้ที่นี่ดูเหมือนจะเป็นดิสนีย์แลนด์ในแบบฉบับไลฟ์แอคชั่นและผมก็ขี่รถไปตามหาแลนด์มาร์คต่อไปอย่างเสาหินโมโนลิธหลังจากหาที่จอดได้เราก็มาถึงเสาหินโมโนลิธได้ เป็นแลนด์มาร์คอีกจุดหนึ่งของออสโลนะซึ่งเขาเป็นเสาหินที่แบบบางคนเขาบอกว่าเป็นเสาหินที่สื่อถึงการฟื้นคืนชีพได้
อะไรของเขาเนี่ยเป็นเสาหินที่สวยงามมากแล้วก็มีดีเทลสวยๆอยู่เยอะเลยมาออสโลนี่เหนื่อยนะเหนื่อยกว่าทุกที่ที่เคยมาเข้าไปดูเสาหินใกล้ๆหน่อยเป็นจุดที่สามารถจอดรถแล้วเดินเข้ามาได้ขอบคุณครับสถานที่แห่งนี้เป็นสวนประติมากรรมที่ใหญ่ที่สุดในเมืองออสโลเสาหินโมโนลิธเป็นเสาที่สูงถึง17เมตรเป็นรูปปั้นที่มีจำนวนคนมากมายที่พยายามปีนป่ายขึ้นไปบนจุดสูงสุดของชีวิตเป็นประติมากรรมที่ใช้เวลาแกะสลักถึง13ปีซึ่งเป็นเสาหินแกรนิตที่ถูกแกะสลักมาจากหินเพียงแท่งเดียวและในสวนวิกเกอร์แลนด์แห่งนี้ก็ยังมีรูปปั้นกว่าอีก200ชิ้นซึ่งเป็นรูปมนุษย์หลากหลายอิริยาบถที่เราต้องตีความกันไปเรียกได้ว่าบางครั้งก็ดูเป็นงานแอบสแตรกไปในตัวแต่ไม่ยากที่จะเข้าถึงจนเกินไปนี่เป็นสถานที่ที่ผมคิดว่าใครที่มาออสโลแล้วก็น่าจะต้องเดินทางมาชมประติมากรรมชิ้นนี้ที่ทั้งแปลกตาและสวยงามและที่สำคัญสำหรับผมคือมีที่จอดรถนั่นเรียกว่าเป็นสวรรค์สำหรับผมเลยในเมืองออสโลเมืองที่เรียกได้ว่าค่าครองชีพน่าจะแพงที่สุดในโลกเพราะผมที่ไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องที่เมืองออสโลก็ไม่คิดว่าราคาจะแพงขนาดนั้นเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกับอีกเล็กๆน้อยๆก็รวมไปประมาณเกือบ 7,000 บาทพอเจ้าของร้านให้บินมาผมถึงกับสะดุ้งแต่ก็เข้าใจได้ว่าเราอยู่ในเมืองที่เจริญขนาดนี้ซึ่งผมคงจะขออยู่อีกไม่นานนักโอเคบายบายออสโลวุ่นวายจริงๆการที่คิดจะไปเที่ยวเมืองหลวงเนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับเราเท่าไหร่ไปเมืองเล็กๆดีกว่าชินมากกว่าเมืองใหญ่ๆมันวุ่นเหลือเกินพรุ่งนี้ก็ออกจากนอร์เวย์แล้วแป๊บเดียวทำอะไรไปหลายอย่างเลยนะในนอร์เวย์แต่ก็บายบายครับนอร์เวย์วันนี้เราจะเข้าสู่สวีเดนกันวันแรกแล้วก็ออกจากนอร์เวย์สักทีนะก็เราจะมุ่งลงไปทิศใต้ก็คือไปทางเมืองโกเทนเบิร์กแล้วก็เดินทางไปเรื่อยๆเข้าเดนมาร์กวันนี้ก็ฝนตกชุ่มฉ่ำแต่เช้ามันชอบเป็นอย่างเงี้ยนะไม่รู้เมื่อไหร่จะหลุดออกจากวงโคจรฝนสักทีไปฝนตกลงมาเล็กๆน้อยๆให้ชุ่มฉ่ำกันเล่นๆในยามเช้าในช่วงเวลานี้อากาศเริ่มอบอุ่นแล้วอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ16องศาและขี่รถไปได้ไม่นานผมก็ข้ามไปยังสวีเดนโดยไร้พรมแดนตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในสวีเดนเรียบร้อยแล้วนะก็วิ่งข้ามมาแบบไม่มีพรมแดนเหมือนเดิมเชงเก้นเขารวมกันหมดแล้วตั้งแต่วิ่งจากเยอรมันมาเนี่ยยังไม่เจอด่านทั้งด่านเพราะว่าด้วยความเป็นยุโรปเนาะเติมน้ำมันเสร็จแล้วนะก็เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปสู่เมืองโกเทนเบิร์กซึ่งเป็นเมืองสำคัญเป็นอันดับ2ของสวีเดนเป็นทางลงไปข้างล่างเดนมาร์กเนี่ยแหละก็น่าจะอีกสักประมาณ150กว่ากิโลก็ถึงแล้วขี่ไปเรื่อยๆครับเพราะวันนี้เป็นวันที่มีคนติดต่อมานะในเพจว่าจะลงมาจากโกเทนเบิร์กอีกหน่อยนะมีบ้านเขาอยู่อะไรเงี้ยไปนอนบ้านเขาได้อะไรเงี้ยอย่างนี้ก็น่าสนใจเดี๋ยวไปโกเทนเบิร์กแล้วเราแวะไปบ้านพี่เขาดูว่าเป็นยังไงบ้างได้เจอคนไทยขี่รถท่องเที่ยวไปทั่วยุโรปแต่ผมก็ได้พบคนไทยเสมอเกือบตลอดเส้นทางแต่รอบนี้น่าจะไม่ได้แค่พบกันผมอาจจะต้องไปสิงสู่บ้านเขาสักคืนหนึ่งเพื่อได้ชาร์จความเป็นไทยและซักผ้าสักทีผมรู้สึกแปลกใจที่ประเทศแถบสแกนดิเนเวียจะมีคนไทยเยอะขนาดนี้และเหมือนเป็นกิจวัตรบางอย่างเวลาผมออกเดินทางก็มักจะถ่ายรูปเช็คอินตัวเองคนไทยที่อยู่ในประเทศปลายทางที่ผมจะผ่านไปนั้นหลายคนก็มักจะทักมาให้ความช่วยเหลือว่าถ้าผ่านมาทางนี้ก็แวะมากินข้าวกันหรือบางคนก็บอกว่าแวะมาพักบ้านผมได้นะพี่นั่นเป็นสิ่งที่อบอุ่นมากทั้งที่ไม่ได้อยู่ในประเทศไทยมีผู้คนมากมายที่พร้อมจะช่วยเหลือผมจากทุกมุมโลกผมรู้สึกขอบคุณจากใจที่ไม่คิดว่าจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับผมพอนึกย้อนกลับไปถ้าผมไม่ได้ออกเดินทางก็คงไม่เคยมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเข้ามาโกเทนเบิร์กที่สวีเดนก็เจอเรือไวกิ้งเลยอยู่ข้างหลังแต่ตึกที่ข้างหลังนี่เราเห็นเป็นสีแดงๆนี่จิ๋วๆนั้นเขาเรียกว่าตึกลิปสติกนะเรือไวกิ้งนี่รู้สึกว่าจะเป็นโรงแรมด้วยให้คนเข้าไปนอนได้แต่ว่าเป็นสไตล์ของเรือไวกิ้งเทมอีกแบบขี่มาก็
280 กิโลได้นะ จากออสโลมาถึงที่โกเทนเบิร์ก ไกลนิดหน่อยไม่ไกลมากแหมสวีเดนแล้วเราคงแค่ผ่านสวีเดนไปชิวๆนะ อากาศดี ผมชอบตึกราบ้านช่องของโกเทนเบิร์กในสวีเดนมาก ที่นี่สวยงามคลาสสิกและเต็มไปด้วยรถรางเช่นเคย ผมขี่รถมอเตอร์ไซค์ชมไปรอบๆเมือง และคิดในใจว่าดีแล้วที่มาแค่โกเทนเบิร์ก เพราะถ้าแวะไปสต็อกโฮล์มเมืองหลวงของสวีเดนอาจจะวุ่นวายกว่านี้ ต้องบอกว่าโกเทนเบิร์กเป็นเมืองอันดับ 2 ของสวีเดน ซึ่งก็เป็นเมืองที่คึกคักและมีผู้คนสัญจรมากมาย และแน่นอนว่าตอนนี้เริ่มใกล้เวลาอาหารของผมแล้ว ผมเปิดหาร้านอาหารไทยใน Google Map และผมก็พบกับร้านไทยแมท แต่ปัญหาคือผมไม่รู้ว่าจะจอดรถที่นี่ยังไงอีกเช่นเคย Do you have this one? Application application Yeah. I don't have this. This is first day to In Sweden. Sweden. Welcome to Sweden. Thank you. Can you helping him little I don't know. Me? Yes. Working. I don't Maybe I can park free But you because can park this place it cannot scan. No. no You're free to park all over Europe. มันต้องจ่ายตรงนี้อ่ะพี่ อ๋อเดี๋ยวไปจ่ายตู้ตรงนี้นะฮะ นี่เหมือนมันเป็นสแกน อ๋อต้องมีแอปพลิเคชันเหรอครับ ใช่มีอยู่ไม่ใช่เหรอ ไม่มีครับตอนแรกผมไปจ่ายที่ตู้ มันมีตู้หนึ่งจ่ายได้แต่ตรงนี้ไม่มีเลย ครับเจ้าของร้านแกก็ ครับ การจะหาที่จอดเนี่ย ยาก แล้วจะจ่ายให้ถูก ไม่มีตู้ให้จ่าย ต้องมีแอปพลิเคชันไม่รู้โหลดยังไง คือเข้าไปแล้วยังไงต่อ ก็ไปจ่ายในแอปพลิเคชันแล้วก็ใส่เลขทะเบียนเราลงไปกำลังสับสนอยู่ว่าจะทำยังไงเดี๋ยวให้พี่เขาถามข้างในว่าแบบเราสามารถทำยังไงได้บ้างในการจอดนะ อยากจะทำให้ถูกต้องจะได้ไม่โดนตำรวจจับ เข้ามาดูตรงนี้มันก็เลย หรือว่าผมไหลเข้ามาตรงนี้ได้ไหม อันนี้มันเราต้อง ต้องเสียตังค์ ใช่ ต้องโหลดแอปอะฮะ ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน อ๋อ ของเมืองจะมีแล้วเรา Parking Gothenburg คือเราต้องโหลดแอปพลิเคชันนี้ก่อน ใช่ แล้วก็เข้าไปเสียตังค์ ใช่แต่ตรงนี้ก็น่าจะได้นะ ผมมาจอดตรงนี้ได้ไหมตรงนี้เนียน ตรงเนี้ย ๆครับ เพราะว่าตรงนี้มันไม่ใช่จอดจักรยานเขาไม่ได้เสียตังค์อยู่แล้ว แต่ถ้าเราจอดตรง อ๋อ ตรงนี้มันโอเค งั้นเดี๋ยวผมลองเข็นรถเข้ามาตรงนี้ดีกว่า กว่าจะหาที่จอดได้นะ ก็คือเล่นคนวุ่นไปหลายคนเลย คือเราไม่มีแอปของเขาอะว่าจะจอดบางทีปกติถ้าไม่มีแอปมันจะมีตู้ให้เราแบบกดจ่ายเมื่อกี้เราก็กดจ่ายจอดไปที่หนึ่งแล้ว แต่ว่าหมดเวลาแล้ว ซึ่งทีนี้ตรงเนี้ยไม่มีตู้ให้กด ก็เลยต้องโหลดแอป แล้วเราก็เลยไม่รู้ทำยังไงเขาพี่ก็เลยแนะนำให้เข็นมอเตอร์ไซค์หลบเข้ามาข้างในมาจอดตรงที่จักรยานดูก่อน น่าจะโทษน้อยกว่าหรือเปล่า ไม่รู้ ถ้าจอดไปกันกินข้าวแล้วเดี๋ยวก็ไปแล้วเพราะตรงนี้ก็ไม่ได้มีจอดอะไร คือเวลาเข้าเมืองใหญ่ๆก็จะเป็นอย่างเงี้ย จะอึดอัดนิดนึงเป็นหลักประเทศแหละเมื่อกี้ออสโลอะไรก็เป็นหมดทุกอย่างแต่สวีเดนเราว่าเราเข้ามาเราสดชื่นกว่าออสโลเยอะเลยนะเรารู้สึกว่าสถาปัตย์ของที่นี่มันแบบงามมากอะเห็นแล้วแบบโอ้ตึกราบ้านช่องสวยงาม มันตึกเก่าได้แหละ ของออสโลเราไม่แน่ใจเรารู้สึกเห็นเหมือนมีแต่สิ่งโมเดิร์นอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้ตื่นตาเท่าไหร่ที่สั่งผัดกะเพราไปแล้วรออยู่โอ้เยอะมากกะเพราบ้านๆบวกน้ำปลาพริกแซ่บอีหลีเหมือนอยู่บ้านอร่อยครับงั้นเดี๋ยวผมจ่ายตังค์นะครับ ไม่เป็นไรค่ะถือว่าเรียนต้อนรับสู่สวีเดน ไม่ได้นะ ต้องจ่าย ไม่เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่คิดตังค์ครับ ไม่คิด โอ้ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณนะครับ เดินทางปลอดภัย ขอบคุณมากที่หาที่จอดแล้วยังไม่คิดตังค์อีก ไม่คิด ขอบคุณนะครับไม่รู้จะพูดยังไง คนไทยใจดีไง คนไทยใจดี คนไทย
ยินดีต้อนรับคนไทยก็ไม่เคยเจอ ไม่เคยเจอแบบนี้ใช่ไหม ไม่เจอเลย ไม่ครั้งแรกเลยที่เจอมา ไม่เจอคนแบบนี้ อยากเจอไปแบบนี้ คือว่า แล้วเลือกร้านถูกด้วยนะแบบว่าแบบร้านไทยอะไรเงี้ย ใช่คนเสิร์ชหาเอาครับ แต่ร้านไทยแบบนี้ก็เยอะ เยอะมาก อ๋อ เยอะมากเยอะมาก โอเคงั้นเดี๋ยวผมลานะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี เดี๋ยว ครับ ไปตามเดี๋ยวไปตาม เดินทางปลอดภัยกันสนุกค่ะ ครับออกมาแล้วเดี๋ยวไปต่อประทับใจเขาเลี้ยงข้าวเราก็ไปหยิบโค้กหยิบอะไรมากินเรื่อยเปื่อยไม่ได้ตั้งใจจะให้เขาเลี้ยงนะเมื่อกี้ขอจ่ายเขาก็ไม่ให้จ่ายก็เขาบอกคนไทยใจดีไงก็เลยกินฟรีนะครับขอบคุณเจ้าของร้านมากนะคือเราไม่ได้รู้จักกันอย่างเป็นทางการเพิ่งเห็นหน้าเห็นตากันแล้วเขาก็เห็นเรามาแบบนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาเขาก็สนับสนุนเราด้วยอาหาร1 มื้อซึ่งซึ้งใจมากครับไปเดินทางต่อชื่นมื่นตามประสาคนไทยด้วยกันมีความสุขทั้งผู้ให้และผู้รับถึงจะผ่านเรื่องยุ่งๆในการจอดรถมาบ้างแต่พี่ๆในร้านก็ช่วยกันเต็มที่แถมยังให้กินข้าวฟรีอีกไม่รู้ว่าจะมีอะไรดีไปกว่านี้ผมคงจะอยู่ที่สวีเดนไม่นานนักเพราะใช้เวลาไปกับฟินแลนด์และนอร์เวย์ค่อนข้างมากแล้วและถ้าดูจากแผนที่ในตอนนี้เราจะอยู่ภาคใต้ของสวีเดนแล้วถ้าให้คิดง่ายๆประเทศที่เรียงกันอย่างนอร์เวย์สวีเดนและฟินแลนด์ผมเริ่มจากใต้สุดของฟินแลนด์ขึ้นไปเหนือสุดของฟินแลนด์และต่อด้วยเหนือสุดของนอร์เวย์ลงมายังภาคใต้ของนอร์เวย์ก่อนจะเลี้ยวเข้ามายังภาคใต้ของสวีเดนและผมก็กำลังตั้งหน้าตั้งตาวิ่งลงไปยังประเทศเดนมาร์กแต่ผมก็แอบแวะเที่ยวที่ป้อมปราการสแกนเซนโครนันและใช้เวลาอยู่ที่โกเทนเบิร์กสักพักก่อนที่จะออกไปนอกเมืองเพื่อพบกับคนไทยที่ได้นัดกันไว้และสุดท้ายผมก็เดินทางมาถึงหมุดหมายที่ปักเอาไว้ผมมาถึงบ้านเดี่ยวในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ดูแล้วน่าจะเป็นสถานที่ที่ผมจะได้พบกับชาวไทยที่นี่เรามาที่บ้านคนไทยกันนะไม่แน่ใจว่าใช่หลังนี้หรือเปล่าน่าจะใช่สวัสดีครับสวัสดี ผมทำอะไรอยู่ครับเนี่ย ทำกับข้าวรอเลยครับผม อ๋อ ทำลาบรอเลย ทำลาบรอเลย ครับผมทุกคนจริงๆที่คนลุก คนลุกเลยนี่ชื่ออะไรครับ ที่สมบูรณ์ครับผม สมบูรณ์ 32 ปีเอง 32 ปี พี่เป็นเท่าไหร่ เป็นน้องผม36ครับ อ๋อโอเค ผมจอดรถตรงไหนดีฮะ ในโรงรถเลยครับ อ๋อโอเคครับ เป็นไงบ้างครับพี่ขับยากไหมครับ ก็ลมแรงนิดนึงฮะ อ๋อดูแต่ในคลิป ดูแต่ละชื่อ พอดีคุยกับเพื่อนที่ไทยไม่เวียนจะมา อ๋อถ่ายสมบูรณ์ก่อน สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับวันนี้ที่ให้พักพิง ได้เลยครับได้เลย โอ้ สบายครับผม โอเคงั้นเดี๋ยวผมไปยกกล่องอะไรเข้าไปในบ้านก่อนนะฮะ ผมช่วยได้นะ อ๋อโอเคครับ โอเคครับผม ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ พี่ รบกวนหน่อยนะครับ ได้เลยพี่สบายมากเลยครับผม ครับ จัดที่นอนให้เรียบร้อย อ๋อ พี่ตามสบายเลยนะครับไม่เป็นไร น ตามสบาย อนกับลูกเหรอฮะ อันนี้ห้องนอนลูก เจ๋ง ตามสบายเลยนะครับผมสบายไม่เป็นไร อันนี้ยืมห้องหน่อยนะหนู ลูกชื่ออะไรอะครับ ชื่อเอเดน เอเดนยืมห้องหน่อยนะ ตอนแรกพี่ทัวร์จีนก่อนครั้งแรกแล้วก็รอบสองค่อยมาทัวร์ยุโรปใช่ไหมครับ ใช่ใช่ แล้วก็คลิปพี่จะลงทุกวันอาทิตย์ อ่า ดูตลอด ดู ผ ตัว ผมไม่เคยติดตามคลิปจาก YouTube ที่ไหนครับดูอันแรกดูMasterChef อันสองก็พี่นี่แหละ อ๋อ ที่รอคลิป ที่รอคลิป ครับที่รอคลิป ไม่ลงสักทีเลย ก็คิดว่าทุกวันอาทิตย์นั่นแหละ ครับ ครับไปเห็นที่แรกเห็นพี่โพสต์ว่าจะผ่านมาสวีเดนผมก็เลยคิดว่า ถ้าผ่านมาถ้าจะไปเดนมาร์กต้องผ่านเส้นนี้แน่นอน เพราะว่าบ้านเรามันไม่ไกลจากมอเตอร์เวย์ค ม รั อบ เตอร์เวย์ ครับก็เลยลองเขียนในเพจดู อ๋อ เพื่อพี่มา ผมก็สบายเลย สบายไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ครับ ขอบคุณมาก ค นะ รับผมครับครับ นี่นะครับ พี่ไม่ใช่พี่ต้องเรียกว่าน้อง ครับน้องครับผม น้องสมบูรณ์ ครับผม มีบ้านอยู่สวีเดนนะครับ อยู่กับแฟน2 คนแล้วก็มีลูก1 คนแล้วก็อีกคนหนึ่งอยู่ในท้อง
วันนี้เรามายืมห้องเขา1 วัน แต่ก็มีอีกห้องนึงนะนั่นนี่จะนอนห้องนี้ด้วยกันเหรอ อ๋อชินนะเนาะ จริงครับ ชินห้องตัวเองงั้นก่อนอื่นเราต้องไปอาบน้ำให้หายสกปรกโซโครกก่อน แล้วก็มานั่งคุยกับน้องสมบูรณ์ต่อ สนุกโอ้ยอาบน้ำเสร็จสบายสดชื่น อยู่ในหมู่บ้านเพนกวินหมู่บ้านที่แบบว่าเงียบสงบดีมากเลย เราก็มามั่วนอนบ้านเขาด้วยนะ นอนบ้านของน้องสมบูรณ์สำรวจบ้านเขาหน่อยวันนี้เขาเมื่อกี้เขาบอกว่ามีลาบมีอะไรพร้อมเลยครับพี่ รู้ใจด้วยเนี่ยคนไทยก็ใจดีอย่างนี้นะบ้านหลังที่7โอ้แถวนี้น่ารักมากเลยบ้านหลังใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยบ้านเดี่ยวมีโรงจอดรถนู่นโอ้ยสบายแล้วได้ซักผ้าด้วยขอบคุณสมบูรณ์มากจริงๆวันนี้ที่อุปการะเราในฐานะนักเดินทางนะ รู้พี่ชอบกินลาบ ไปไหนก็กินลาบก็เลยจัดลาบให้อยู่ครับผม เจอหน้าปุ๊บก็ซัดลาบให้เลยนะ ต้องลาบครับต้องลาบ เป็นคนจังหวัดอะไรครับเนี่ย ผมเป็นคนสกลนครครับ อ๋อคนอีสานนะ คนอีสานคนอีสาน โอ้ยอย่างนี้ทานลาบสบายอยู่แล้ว ครับผม สบาย ไม่น่าเชื่อว่าผมจะได้มาเจอบรรยากาศไทยๆที่สบายๆแบบนี้ในสวีเดนสำหรับคนที่มีลูกเล็กคงจะเข้าใจดีว่าการให้ห้องนอนคนแปลกหน้าอย่างผมอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ดีเท่าไหร่นักเพราะหลายคนก็มีความกังวลเกี่ยวกับลูกที่แตกต่างกันไปแต่เขายกห้องนอนที่นอนเป็นประจำกับลูกให้กับผมนอนในค่ำคืนนี้มันเป็นอะไรที่ผมซาบซึ้งมากสมบูรณ์ทำงานอะไรครับ ทำงานที่โรงงานไก่ครับเนี่ยอยู่ใกล้ๆเนี่ยครับพี่ โรงงานไก่ ครับ เนี่ยขับไปประมาณ3 กิโลครับ เราต้องทำอะไรกับไก่ครับ ผมจะเป็นคนคุมกะครับ คุมไก่ คุมกะ คุมกะ ครับเป็นคุมคนงานนะครับ อ๋อเป็นคุมคนงาน ครับผม โอเค แต่ตอนนี้ผม เลี้ยงไก่เขาเลี้ยงไก่กันแล้วก็แบบเอาไก่ไปทำเนื้อทำอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ ไม่ได้เลี้ยงครับเขาแบบเหมือนรับมาจากบริษัท ครับ ไอโรงงานอื่นแบบมันเป็นเหมือนอะไรนะสัญญาเขานะครับ อ๋อ เขาจะมีแบบโรงเลี้ยงโรงอะไรของเขานะครับ อ๋อ แต่ที่ไหนนะไม่รู้แต่เขาค่าเยอะอยู่ครับวันละ5-6 หมื่นตัวครับ อ๋อครับเราก็เป็นคนคุมกะคนงานอีกที ใช่ครับใช่แต่ตอนนี้หยุดงาน3 อาทิตย์ แล้วมีคนไทยทำงานเยอะไหมครับ เยอะครับผม เหรอ ครับ เมืองนี้นะฮะ ครับ อ๋อ ตอนนี้ก็ทำอยู่ อ๋อ ครับเขาทำเป็นกะเช้ากะเย็นครับ แล้วพรุ่งนี้สมบูรณ์ไปทำงานกี่โมงครับ ไม่ทำหยุดงาน3 อาทิตย์ อ้าวหยุดเหรอฮะ ครับ เป็นพักร้อนครับผม อ๋อช่วงนี้พักร้อนอยู่เหรอ ครับพักร้อน3 อาทิตย์ ก็เลยพอดีเลย พอดีเลย ครับ ว่างพอดีเลย ว่างพอดีเลยครับผม แล้วพักร้อนทำไมตั้ง3 อาทิตย์อ๋อกลัวคลอดกลัวน้องคลอดใช่ ป ไหม กติผมก็ต้องไปไทยครับ แต่ตอนนี้ท้องเมียท้องโตแล้วครับ ก็เลยไปไหนไม่ได้ครับ อ๋อเราก็เลยพัก3 อาทิตย์เผื่อคลอด เผื่อคลอดครับ อ๋อครับ ปกติก็ต้องไปไทยแล้วถึงไทยแล้ว อ๋อเวลานี้ใช่ไหมครับ ครับ ถ้าหยุดมันจะมีแบบ ปีละ5 อาทิตย์นะครับพี่ อ๋อครับส้มโอสวัสดีครับกี่เดือนแล้วครับท้อง โอ้ยเดือนหน้าพอแล้วค่ะ ก็คือ 9 8 เดือนช่วง 9 เดือน 9 เดือนแล้ว ตอนนี้ประมาณ9 เดือนแล้ว ค่ะ อ๋อ 8-9 เดือน เอเดนก็จะเป็นพี่ชายแล้วโอ้โห เป็นปีเดียวเอง เป็นพี่ชายปีเดียวอืม ลาบหมู โอ้โหเยอะขนาดนี้กินได้กี่วัน กินหลายวันครับ ใช่ไหม ครับผม เดี๋ยวจะไปไหนนะครับ พาลูกไปหาครูที่โรงเรียนครับ เพราะว่าเขาจะเริ่มเรียน อ๋อ อีก2 เดือน 3 เดือนนี่ครับข้างหน้านี่ครับ ก็คือฝากบ้านไว้กับผมก่อน ใช่ครับผมตามสบายเลย จัดเลย กลับมาของเขิงหายหมด เฮ้ยไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไรผมเรียกอะไรพี่ โอเคครับเดี๋ยวผมอยู่บ้านนะครับผมนั่งเรียน ครับเดี๋ยวรอดิแมนจะสุกเกินพี่ผมเดี๋ยวผมมาแป๊บนึง โอเคครับไม่ต้องรีบครับทำตัวตามสบายเหมือนบ้านตัวเองครับ ครับผม สมบูรณ์กับส้มโอเพิ่งเจอหน้ากับเราไม่นาน ฝากบ้านแล้วไว้ล่ะฝากบ้านไว้กับโจรล่ะคือเขาก็น่ารักดีนะเดี๋ยวเขาจะพาลูกไป
เหมือนกับว่าไปโรงเรียนเนอร์เซอรี่อะไรอย่างเงี้ยไปทำความรู้จักกับคุณครูก่อนละมั้งแล้วก็ทำลาบให้เราเกือบเสร็จแล้วเราก็ออกไปก่อน ก็เนี่ยนะความน่ารักของคนไทยแบบกันเองพอมาเจอหน้ากันก็ทักทายกันเคยเห็นหน้าค่าตาใน YouTube อะไรเงี้ยก็คุยกันก็สนิทกันเลยก็เป็นความประทับใจของเราที่แบบบางทีเราได้ทำสื่อดีๆไปแล้วแบบคนเขาดูแล้วมีความสุขแล้วเวลาเรามาต่างบ้านต่างเมืองต่างประเทศแบบเนี้ยแล้วก็ได้เจอคนที่แบบเขาพร้อมช่วยเหลือเรานะคืออยากจะแลกเปลี่ยนกันแหละนั่งคุยกันนั่งได้ซักผ้า ให้เขาช่วยซักผ้าแล้วก็มากินข้าวบ้านเขาแล้วก็นอนบ้านเขาอะไรเงี้ยแต่ว่าก็เป็นประสบการณ์ที่ดีนะที่ได้มาเจอคนไทยในต่างแดนไม่ใช่แค่แบบเป็นร้านอาหารอย่างเดียวเป็นแบบคนไทยที่ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ด้วยทำงานอะไรทำเกี่ยวกับคุมกะที่โรงงานไก่อะไรเงี้ยก็ได้เห็นชีวิตคนที่นี่แล้วรอเขากลับมาก็ลำโพงอะไรพวกเนี้ยน่าจะหายหมด น่ารักดีแนวไส้กรอกอีสานมาโอ้โหเราอยู่สวีเดนหรืออีสาน อีสาน แกงหน่อไม้ กินเหมือนเมืองไทยเลย ย่างแกงหน่อไม้เหรอ เยอะหน่อไม้ เครื่อง สดหมด โอ้โห ใบย่านางสดแล้วเราจะทำแบบนี้เห็นไหมว้าย ไส้กรอกอีสานก็มา เดี๋ยวหาจานมาเสิร์ฟชิมนิดนึงก็ได้ ครับชิมไส้กรอกอีสานหน่อยนะ อร่อยครับเค็ม นี่ปกติกินกันแบบเยอะขนาดนี้เลยนะหรือว่าอันนี้เลี้ยง โอ้กิน แข แต่ ก ปกติครับ ปกติครับ ป ป กติ ก ครับ ติ โอ้โห ไทยตลอด3 วันเลย อื้อหือ หัวกล้องมากเลยหัวกล้องมากเลย แข่ง พี่ พี่ บอ กุ้ ล ง จา นะ นนั่น อันนี้พี่กุ้งนะครับเนี่ย พี่กุ้ง กุ้ง ค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ นี่ก็ลูกชายพี่กุ้งแคสเปอร์นะฮะ หล่อมากยินดีต้อนรับนะคะน้องเบนลูกเบนอะไรก็ว่าไป เดี๋ยวได้เจอ ชื่ ถ่าย อก ลับ ชื่อเป็ดก็ได้ครับ ลูกเป็ดว่าจะพูดลูกเป็ดยังไม่เคย กิ กิ น น มา แล้ แล้ว วได้เจอ จิ้มแจ่วด้วยในขอเนื้อ มีข้าวเหนียว แจ่วหน่อยนะ กินแบบธรรมชาติเลยไม่มีพิธีดีตรงจบ อืมเยี่ยมเลย อันนี้จะนอกเมืองหน่อยหมู่บ้านเล็ก ข้าวเหนียวกระเด็น เอาเบียร์สักหน่อยนะครับเย็นๆทั้งหม อ๋อ ด ยังดีกว่า กระป๋องเหมือนหลับสบาย ๆกุ้งกินนะแม่ลูก แคสเปอร์ชอบปลาร้าเหรอครับ ครับ ไม่ชอบปลาร้า ดูดิไทยไหมล่ะ เออ น่ะอีสานคักๆเนี่ย เออ อะไรนะ สรุปเรียกเข็มนะครับไม่เรียกสม ได้ บู เล ร ย ณ์ ครับผมได้เลย อันนี้นี่หนู เรียกเข็มง่ายกว่า ครับผม ต ข้าวเหนียว พอพี่พวกผักได้มา ำแบ่งใส่จานเล็กก่อน ครับจิ้มแจ่วแซ่บมาก เอาเนื้อจิ้มจัดเลย แก้ว ผมไม่รู้มันดิบไปไหม เนื้อเหรอฮะ ครับ อุ้ยกำลังสวยเลยครับ เนาะ ใช่ใช่ ดาลิงวินดูฮอตเชิดอกซุก โอ้ยมาถูกบ้าน พัดสบรอบะ นิดหน่อย ส้มต ทีวี ำคือไม่ว่าจะไปที่ไหนก็จะมีคนทำลาบให้กินเสมอเป็นของโปรดของเบนซ์คุณแม่ว่า คุณแม่เป็นทางการมาก ยินดีต้อนรับลูกเป็ เป็ ด ดงานรู้งาน ลูกเบนซ์ ผมเชื่อแล้วว่าลูกอีสานจริง เห็นไหมล่ะ ๆอันนี้คือกินแบบของจริงเลยนะฮะ นั่นน่ะสิ ชอบกินข้าวเหนียวแบบ ผักมี แหนม กินทุกอย่าง กุ้งกินไม่ได้ เอ้าแล้วพี่เขาก็กินอาหารไทยได้แบบนี้เหมือนกันกินอาหารเผ็ดๆเหมือนกันนะ กินได้ไหม ปกติไม่กินครับ ไม่กินยัง วันนี้ไม่มีอาหารฝรั่งก็เลยต้องกิน อ๋อครับ ที่กินอาหารไทยที่เมืองนอกมันแพงเนาะ ครับ ถ้าคนประหยัดเขาก็จะไม่ค่อยกินไงแต่บ้านแม่เนี่ยกินตลอดก็แล้วแต่ หลังจากพวกเรากินข้าวกันจนอิ่ม ทุกคนก็อยากแวะไปดูที่รถของผมว่ามากันได้ยังไงและหลายคนก็อยากจะถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกว่าผมเคยมาเยี่ยมที่นี่ มันก็เป็นเรื่องที่แปลกดีในบ้านที่สงบสุขหลังหนึ่ง จะมีคนประเทศไทยบ้านเดียวกันขี่มอเตอร์ไซค์มาหาถึงที่นี่
มันก็เป็นเรื่องที่น่าจดจำทั้งฝั่งเจ้าบ้านและคนที่มาเยือนอย่างผม ได้ดียินดีที่ได้รู้จักนะคะ ครับเหมือนกันครับบ๊ายบายค บ๊า รั ย บ บายนะคะ สวัสดีครับ ยินดีที่ได้รู้จักเดินทางปลอดภัยทุกสิ่งทุกอย่าง มา ครับ คราวหน้าก็มาเยี่ยมกันอีกเนาะ ถ้าจะมา เผื่อได้มาทางนี้ ครับ ยินดีต้อนรับ มากินข้าวอีก ใช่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 มีชื่อเป็นครัวของตัวเองครัวยายง ครัวยายง จ้ะ ขอขาย ยายง ของ เขาจะรู้ชื่อแม่ชื่อยงเลยแล้วก็เลยตั้งชื่อเป็นยายงครัวยายง ครัวยายง ถ้าบอกว่าอาหารเรื่องของขายของนี่ครัวยายงเขาจะรู้ อืม ใช่ ดังอยู่ ดังอยู่นะ ดังเองโชคดีโชคดี โชค โอ ดี เค ครับ นะคะ บ๊ายบายค ดา รับ ลิงเข้ามาให้โดนไม่ให้โดนที่นั้น ครอบครัวสุขสันต์มาก วันนี้อิ่มแล้วก็แชร์ประสบการณ์กันนิดหน่อยเข้าบ้าน คิดซะว่าเป็นบ้านเรา เนียนนะเนี่ยเราได้เวลานอนแล้ว นอนบ้านคนไทยนะก็ชิวๆขอบคุณนะครับสำหรับที่นอนอาหารวันนี้ ข้าวต้มครับผม แล้วก็อันนี้เป็นขิงสดแล้วก็หอมสดนะครับครับผมห่อไปกินครับไม่รู้เขาจะให้ข้ามประเทศไหมกิน ให้อยู่ข้าวเหนียวกับอะไรนะฮะ ข้าวเหนียวกับไส้กรอก ไส้กรอกอีสานใช่ไหม ครับผม โอ้ครับขอบคุณมากเลยฮะ ห่อไปกินกลางทางครับเผื่อหิว โอ้โห จะได้ไม่ต้องซื้อกิน ยอด ครับผม ครับ ครับ แล้วลูกๆตื่นยังครับ เดี๋ยวมาพูด อ๋อ ตามสบายเลยครับ ครับผมครับ เข็มคิดทุกอย่างไว้ให้ผมแล้ว ทั้งมื้อค่ำมื้อเช้าและการซักผ้า เขาดูแลผมเป็นอย่างดีเหมือนกับเพื่อนสนิทของเขา หลังจากนี้ผมขี่รถออกไปอีกไม่กี่วัน เข็มก็คงจะเป็นพ่อลูกสองไปแล้ว น่าอิจฉาคนที่มีครอบครัวอบอุ่นแบบนี้ ผมเก็บเรื่องราวและจดบันทึกความงามของบ้านหลังนี้ไว้ เพื่อว่าสักวันผมจะทำได้ดีเหมือนกับที่พวกเขาเป็น และเผื่อว่าสักวันผมจะได้สัมผัสความสุขในแบบฉบับครอบครัว โดยที่ไม่ต้องออกไปตามหาความหมายของชีวิตให้ไกลแบบทุกวันนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนคนเดินโคเปนเฮเกนนะคือคักคนเยอะมาก ฝั่งตรงข้ามอะพี่เบน อ่า มันจะเป็นป่าช้าที่ใหญ่ที่สุดในยุโรป ตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านกังหันลมซานสคานนะเห็นโลโก้เหมือนดัชมิลไงวะ เจอกันอีกทีหนึ่งลูกพ่อตีไปว่า2 เดือนแล้วกันถึงบ้านกลับดีๆครับลูก